ฟันปลาต้องใกล้ตัดให้เป็นฟันปลารอบขวดเลยสอยมะยมฟันปลาก็จะเป็นจุดที่ตัดขั้วมะยมก็จะเสียบใส่ที่ไม้เลยแล้วก็เอาสกอตเทปเอาอะไรก็ได้พันให้อยู่นี่คือที่พันสายไฟใช่ไหมจ๊ะ เรามีอะไรใกล้มือเราก็หยิบไปครับแค่นี้ครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปสอยครับนี่ครับต้นมะยมแล้วครับเรามาต่อตกลงไปในขวดแล้วครับ